ช่องหวยเด็ดหวยดังเป็นเพียงสื่อกลางและแนวทางในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นซื้อแต่พอน้อยเล่นแต่พอเพียงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเท่านั้นที่ตัดสินใจกดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่นกดแชร์ขอให้ได้เงินแสนกดติดตามกด Subscribe พร้อมกดรูปกระดิ่งแจ้งเตือนขอให้ได้รับเงินล้านนะครับครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามช่องหวยเด็ดหวยดังทองกระจ่างนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าจะมีอาจารย์ท่านใดนะครับหรือสำนักใดนะครับที่ท่านชื่นชอบนะครับและติดตามเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับก็ทางช่องหวยเด็ดหวยดังทองกระจ่างนะครับก็จะนำเสนอโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงตัวเลขนะครับใดๆทั้งสิ้นนะครับหลังหวยออกนะครับหลังเลขออกก็ทางเราก็จะเสนอตรงไปตรงมานะครับเดี๋ยวก็มาดูกันเลยนะครับก็มาดูท่านแรกกันเลยนะครับท่านแรกก็เป็นของท่านนี้นะครับก็เห็นอยู่นะครับก็ลงให้ประจำนะครับท่านนี้ก็เข้าบ้างผิดบ้างนะครับก็ให้เลขบนมานะครับบนก็มี036 035 037 136 135 137นะครับแล้วก็2ตัวนะครับก็แจ้งว่าบนล่างนะครับเลขที่ให้มานะครับก็มี35 36 37 46 47นะครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของหนุ่มเจ้าพายุนะครับก็ให้เลขล่างมานะครับแจ้งว่าล่างเท่านั้นนะครับก็เลขที่ให้มานะครับ2ตัวก็มี11 17 21 27 31 33 39 43นะครับก็งวดที่ผ่านมาก็หลุดนะครับไม่เข้านะครับงวดที่ผ่านมานะครับก็มาดูงวดประจำวันที่16ธันวานะครับก็ให้24มานะครับก็ออกข้างบนนะครับ924ตรงๆเลยนะครับแล้วก็มาดูวันที่1ธันวานะครับก็ให้มานะครับ81นะครับก็ออกข้างล่าง81นะครับออกตรงๆเลยนะครับก็ให้จริงถูกจริงนะครับก็ตามอยู่นะครับทางช่องหวยเด็ดหวยดังทองกระจ่างนำเสนอให้ท่านได้รับชมกันไปแล้วนะครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของม้ามืดนะครับงวดประจำวันที่17มกรานะครับแจ้งว่าบนล่างนะครับ3ตัวที่ให้มานะครับก็มี803 804 473 173 285 970นะครับแล้วก็2ตัวนะครับที่ให้มาก็มี03 04 73 85 26 65 46แล้วก็70นะครับก็มาดูของงวดที่ผ่านมานะครับงวดประจำวันที่30ธันวานะครับนี่ครับก็ให้มานะครับ41นะครับก็ออกข้างบนนะครับ541นะครับอันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับทางช่องหวยเด็ดหวยดังทองกระจ่างก็นำเสนอท่านรับชมกันไปแล้วนะครับของงวดที่ผ่านมานะครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของแอดพิมลนะครับก็ให้เลขล่างมานะครับล่างก็วิ่ง2นะครับก็เลข2ตัวนะครับที่ให้มานะครับก็มี26 46 48 16 43 28นะครับแล้วก็แจ้งว่านะครับดับล่างนะครับมี5มี7มี9นะครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของเจ้าพ่อปากแดงนะครับงวดประจำวันที่17มกรานะครับเลขที่ให้มานะครับเด่น3นะครับ3ตัวนะครับที่เด่นนะครับก็5 6 9นะครับแล้วก็มีเด่นนะครับ3ตัวก็มี5 6 2นะครับ2ตัวที่ให้มาก็มี62 26 67 76 69 96นะครับก็ลอง9นะครับลอง9ก็3ตัวนะครับ091นะครับแล้วก็2ตัวนะครับก็มี91 19 93 39 98 89นะครับ
ครับงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะครับเจ้าพ่อปากแดงนะครับนี่ครับมาดูของงวดประจำวันที่16 ธันวาคมนะครับ16 ธันวาคมก็ให้เลขมานะครับ97นะครับก็ออกข้างล่างตรงๆเลยนะครับ97นะครับครับแล้วก็ให้24มานะครับก็ออกข้างบนตรงๆเช่นกันนะครับ924นะครับของงวดประจำวันที่16 ธันวาคมนะครับก็ให้จริงถูกจริงนะครับทางช่องหวยเด็ดหวยดังก็นำเสนอท่านได้รับชมกันไปแล้วนะครับครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของหนุ่มศรีสะเกษนะครับครับก็ให้เลขเด่นมานะครับครับเด่นมี4กับ0นะครับครับแล้วมาดูต่อของหนุ่มศรีสะเกษนะครับก็ให้เลข3ตัวตรงนะครับครับก็เลขที่ให้มานะครับก็มี049 408 088นะครับครับแล้วก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของหนุ่มศรีสะเกษเช่นเดิมนะครับแต่เป็นคู่โต๊ดนะครับบนล่างนะครับ2ตัวนะครับครับเลขที่ให้มานะครับก็มี40 46 58 80 82 84 86 94 96นะครับครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของแอดเลียมนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับของแอดเลียมนะครับครับก็แปลจากไปตรวจฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับครับใบฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็เลขที่ให้มานะครับ3ตัวนะครับก็มี865 165 256นะครับ2ตัวนะครับที่ให้มาก็มี61 62ขอโทษครับ65 86 25 26 12 15นะครับครับแอดเลียมนี่ก็เข้าบ่อยนะครับแปลก็แปลถูกหลายงวดเลยนะครับครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของธันวานะครับแอดธันวาก็ให้เลขมานะครับเด่นบนนะครับเด่น7นะครับครับแล้วก็3ตัวนะครับที่ให้มาก็มี067 367 867นะครับครับ2ตัวนะครับ2ตัวบนที่ให้มาก็มี67 76 07 70 37 73 87 78นะครับครับก็ให้เลขล่างมานะครับเด่น6นะครับครับ2ตัวที่ให้มาก็มี62 26 64 46 66 68 86นะครับครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของสอนเทพนะครับครับก็ให้เลขมานะครับ3ตัวนะครับเลขที่ให้มาก็มี921นะครับครับแล้วยังมี743 803นะครับครับ2ตัวนะครับที่ให้มานะครับก็มี21 29 43 03 26 73 85 53นะครับครับก็มาดูของงวดที่ผ่านมานะครับงวดประจำวันที่30 ธันวาคมนะครับครับนี่ครับงวดประจำวันที่30 ธันวานะครับก็ให้เลขมานะครับ41นะครับครับก็ออกข้างบนนะครับ541นะครับก็ให้ตรงๆเลยนะครับ2ตัวนะครับ2ตัวบนนะครับครับแล้วมาดูของงวดประจำวันที่16 ธันวานะครับครับก็ให้42มานะครับครับก็ออกข้างบนนะครับ24นะครับก็924นะครับครับก็16 ธันวาก็ให้921มาด้วยนะครับ941นะครับแต่ก็ไม่ได้ให้924นะครับแต่ให้24มานะครับครับก็ขอเน้นย้ำนะครับว่าช่องหวยเด็ดหวยดังทองกระจ่างนะครับเป็นเพียงสื่อกลางนะครับสื่อกลางการนำเสนอเลขเด็ดเลขดังนะครับของทุกอาจารย์ทุกสำนักนะครับครับและที่นำเสนอมาทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับแนวทางในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับครับทางช่องก็ไม่สนับสนุนนะครับการพนันทุกรูปแบบเลยนะครับครับครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถ้าใช่กดแชร์ถ้ารักกันแน่ๆนะครับกดติดตามแล้วอย่าลืมนะครับกดรูปกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดในการรับชมข้อมูลข่าวสารที่เราจะนำเสนอข้อมูลเลขเด็ดเลขดังต่างๆนะครับมาใหม่ๆนะครับมาให้ท่านชมได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับครับก็ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเพียงแนวทางในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับครับก็ขอขอบคุณนะครับแนวทางนะครับทุกอาจารย์นะครับทุกสำนักนะครับต่างๆนะครับที่ได้ให้ข้อมูลนะครับในการนำเสนอนะครับครับ
ก็ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญก้าวหน้านะครับยิ่งขึ้นไปนะครับที่มอบแนวทางดีๆนะครับให้ทางช่องหวยเด็ดหวยดังทองกระจ่างนะครับครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับทุกท่านเลยนะครับที่รับชมนะครับก็ขอให้ท่านมีโชคมีลาภนะครับในงวดนี้และงวดหน้าและงวดต่อๆไปเลยนะครับครับแล้วก็ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญนะครับก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับก็ขอบคุณนะครับครับก็สุดท้ายนี้นะครับถ้าท่านมีข้อสงสัยอะไรนะครับหรือต้องการรับข้อมูลของอาจารย์ท่านใดนะครับก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับครับก็จะได้นำเสนอข้อมูลใหม่ๆมาให้ท่านได้รับชมนะครับหรือคำติชมครับก็อย่าลืมนะครับก็หมั่นทำบุญตักบาตรนะครับทำทานสวดมนต์ไหว้พระนะครับครับเวลาดวงเปิดนะครับก็จะได้รับโชคนะครับถูกหวยรวยเบอร์นะครับครับก็สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณนะครับทุกอาจารย์แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ